สวัสดีครับพบกับผมพี่เจมส์ช่อง DevOps Skill กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของ Cloud Function Cloud Function จะเป็น Serverless อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันกับ Cloud Run ที่เราเคยทำคอนเทนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้ทีนี้ความแตกต่างของ Cloud Function กับ Cloud Run ก็คือว่าเวลาเราจะ deploy Cloud Run สารตั้งต้นของเราเนี่ยจะต้องเป็น Container Image ที่เรา build มาเรียบร้อยแล้วเก็บไว้ที่ Artifactory Registry แต่สารตั้งต้นของ Cloud Function จะเป็น Source Code ที่เป็นฟังก์ชันที่เราจะเขียนสั้นๆโดยที่ Google Cloud Platform จะทำหน้าที่ build ฟังก์ชันนั้นทำการแพ็กเกจใส่พวก Runtime เข้าไปแล้ว deploy ให้เราไปยังแพลตฟอร์มของ Cloud Function เองสิ่งที่เหมือนกันระหว่าง Cloud Function กับ Cloud Run ก็คือทั้งสองอย่างนี้เป็น Serverless คือเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่า Infrastructure behind the scene มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่า Cloud Function มีหน้าตาเป็นยังไงมาที่ตรงนี้ Cloud Function หน้าตาจะคล้ายๆกับ Cloud Run แต่เราเริ่มโดยการ create function เลือกเป็น second gen ตรงนี้เราจะให้เป็นชื่อของฟังก์ชันเช่น hello ซึ่งเป็น HTTP endpoint ยิงเข้ามาก็จะ return คำว่า hello กลับไปให้เลือกเป็นสิงคโปร์จากนั้นให้เราเลือกเป็น allow unauthenticate ความหมายก็คือว่าเราจะทำเป็น endpoint ที่ให้ใครก็ได้ยิงมาอันนี้จะเป็น URL หลังจากที่เรา deploy Cloud Function ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการ deploy อะไรเกิดขึ้นจากนั้นเราลองมาคลิกดูตรงนี้อาจจะเป็นการกำหนดค่าต่างๆเช่น Memory CPU ที่จะให้ใช้สำหรับ Cloud Function นี้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราอาจจะใช้ค่า default ไปก่อนจากนั้นกด next ตรงนี้จะมาถึงหน้าที่เราจะทำการเขียนโค้ดเข้าไปก็คือฟังก์ชันนะครับโดยทั่วไปแล้วจะมีขนาดจำนวนบรรทัดไม่เยอะไม่เกิน100บรรทัดจะเป็นงานเล็กๆเช่นพอรับ request เข้ามาจะมี Data ที่แนบมากับ request ที่ส่งเข้ามาเช่นเป็น JSON ก็เอา JSON นั้นเอาไปใส่ใน message queue อีกทีหนึ่งหรือจะเป็นพวกผับศัพท์จะไม่มีลอจิกอะไรวุ่นวายที่จะต้องไป query database เราสามารถเลือกภาษาได้อย่างเช่น .NET 6 นะครับเราสามารถที่จะระบุ dependency ที่เราจะใช้งานเช่นโมดูลอะไรที่เราจะใช้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ using เข้ามาตรงนี้นะครับ Cloud Function จะมี default มาให้เป็นต้นแบบตัวอย่างนะครับคือตรงนี้จะเป็น pattern ที่เราจะต้องไปปฏิบัติตามนะครับเราจะต้องทำคลาสขึ้นมาแล้ว extend มาจาก interface ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำ constructor ตัวนี้ส่วนข้างในนี้จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ logic ของเราแต่จากตัวอย่างที่มีให้ตรงนี้ก็คือจะ echo กลับไปแกะ JSON ที่เข้ามาแล้วแกะ field ที่ชื่อ name ออกมาจากนั้น echo กลับไปเป็น hello แล้วก็ตามด้วยชื่อที่แกะออกมาได้นะครับเดี๋ยวเรากด deploy เลยวิธีการเขียนโค้ดตรงนี้เราเรียกว่าการเขียนแบบ inline ก็คือทำใส่ไปในนี้เลยเราจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งทำ CI/CD สำหรับ build container image เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะ build ยังไงจะ deploy จะเก็บ image ของเราเนี่ยเอาไว้ที่ artifact registry ยังไงจะ push เข้าไปใส่มันยังไงมันทำให้เราเองเราแค่รับผิดชอบแค่เขียนโค้ดสั้นๆง่ายๆเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็กำลัง deploy อยู่ในระหว่างที่มันกำลัง deploy เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงว่า build cloud function ของเราเนี่ยแล้วมันเอาไปเก็บไว้ที่ตรงไหนเบื้องหลังฉาก behind the scene เลยเนี่ย Cloud Function พอ build ได้แล้วก็จะได้
container image ออกมานั่นแหละนะครับมันก็จะมาเก็บไว้ที่ artifact registry ตรงนี้นะครับเข้ามาที่ repository ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามี hello ใช่ไหมครับอันนี้คือ container image ที่ build มาโดย cloud function build มาให้เราแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ deploy ไปยังแพลตฟอร์มของ cloud function ให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาสนใจเลยว่า build ยังไงนะครับเราแค่เขียนโค้ดและมีแพทเทิร์นให้ตรงกับที่ cloud function กำหนดเอาไว้นะครับตอนนี้เราก็จะได้ URL ตรงนี้มานะครับเปิดมาแล้วครับ Hello ใช่ไหมฮะเอาละเรามาดูเมทริกกันหน่อยเราสามารถดูเมทริกได้ว่ามีการยิงเข้ามาถี่มากน้อยอะไรเรียกว่าเอาไว้ทำ monitoring ตรงนี้ก็ได้เราลองแบ็กกลับไปดูเราก็จะเห็นว่ามีฟังก์ชันขึ้นมา1อันนี้คือฟังก์ชันชื่อ hello นะครับเข้ามาดูใหม่อีกทีนึงสมมุติว่าเราอยากจะแก้ไขบางอย่างลอจิกบางอย่าง edit แล้วก็ next ตรงนี้เราไม่แก้อะไรครับก็ next ไปเราจะแก้แค่เฉพาะ source code สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนจาก hello ตรงนี้เป็นเอาคำว่า hi แทนอย่างนี้นะครับเราก็จะกด deploy เห็นไหมฮะเรารับผิดชอบแค่ source code เท่านั้นเรื่องการ build การทำ packaging เป็น container image เอาไปเก็บยัง repository เป็นหน้าที่ของ cloud function ที่จะจัดการให้เราถ้ามองในมุมที่เข้าใจง่ายๆคือ cloud function เนี่ยจะรับผิดชอบแค่โค้ดเท่านั้นพอแล้วจบเลยไม่ต้องไปรับผิดชอบในการ build อะไรอีกแล้วกำลัง build อยู่ build เสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะ deploy นะครับเราลองมาดูตรง artifact registry กันหน่อยเราจะเห็นว่ามีเวอร์ชันที่เพิ่ง build มาเมื่อสักครู่นี้ที่เราแก้โค้ดไปมาเป็นอีก1เวอร์ชันแล้วมันก็ deploy เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมี metric ขึ้นมาให้เราเห็นว่าใช้ execution time memory เป็นเท่าไหร่มีกี่ replica แบบนี้นะครับเราสามารถดูได้เรามาลอง refresh กันเปลี่ยนเป็นคำว่า hi แล้วใช่ไหมครับก็สั้นๆนะครับสำหรับ cloud function วันนี้จริงๆยังมีฟีเจอร์อะไรมากมายที่เราสามารถเล่นได้กับ cloud function อีกแต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่การ overview คร่าวๆให้ได้เห็นไอเดียว่าเวลาเขาพูดว่า cloud function แล้วมันคืออะไรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับเพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเช่นนี้ออกมาเรื่อยๆขอบคุณครับ